สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องทุกเรื่องในโลกใบนี้เมื่อวันที่ 6 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาสื่อต่างประเทศรายงานว่ากองทัพอากาศยูเครนได้รับเครื่องบินมิลาด 2,000 รุ่น 5 จากฝรั่งเศสและ F-16 ตามรายงานของรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมฝรั่งเศสเปิดเผยว่านักบินยูเครนได้รับการฝึกอบรมเกี่ยวกับเครื่องบินมิลาด 2,000 ในฝรั่งเศสมาหลายเดือนแล้วโดยเครื่องบินรุ่นนี้ได้รับการติดตั้งให้มีความสามารถในการต่อสู้ทางอากาศสู่พื้นและระบบป้องกันการรบกวนทางอิเล็กทรอนิกส์เพื่อต่อต้านเครื่องรบกวนสัญญาณของรัสเซียซึ่งเหมาะสำหรับสงครามในยูเครนดังนั้นคลิปนี้เราจะมาทำความรู้จักเกี่ยวกับเครื่องบินมิลาด 2,000 ซึ่งเป็นรุ่นสุดท้ายในตระกูลมิลาดของฝรั่งเศสกันค่ะมีเพียงไม่กี่ประเทศในโลกที่สามารถพัฒนาองค์ประกอบสำคัญ 4 ประการของเครื่องบินรบซึ่งถือว่าเป็นผลงานชั้นยอดทางเทคโนโลยีได้แก่ลำตัวอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์การบินเครื่องยนต์และอาวุธหนึ่งในประเทศเหล่านั้นก็คือฝรั่งเศสหลังสงครามโลกครั้งที่ 2ฝรั่งเศสได้พัฒนาเทคโนโลยีอย่างต่อเนื่องจนสามารถพัฒนาเครื่องบินได้ด้วยตนเองโดยเฉพาะอย่างยิ่งเครื่องบินรบตระกูลมิลาดซึ่งได้รับการยอมรับว่าเป็นเครื่องบินรบขายดีที่ครองตลาดเฉพาะกลุ่มเครื่องบินมิลาด 3 ที่พัฒนาโดยบริษัทดาโซของฝรั่งเศสได้ผลิตขึ้นกว่า 1,400 ลำตั้งแต่ปี 1961 จนได้รับการยกย่องว่าเป็นเครื่องบินรบขายดีอันดับโลกและได้รับชื่อเสียงจากสงครามตะวันออกกลางครั้งที่ 3 และรับความนิยมเนื่องจากราคาและค่าบำรุงรักษาที่ค่อนข้างต่ำกองทัพอากาศปากีสถานซึ่งเป็นหนึ่งใน 20 ประเทศที่ซื้อมิลาด 3 ยังคงใช้งานเครื่องบินรบมิลาด 3 อยู่จนถึงปัจจุบันนี้โดยมีการปรับปรุงประสิทธิภาพอย่างต่อเนื่องมาเชลดาโซผู้ก่อตั้งดาโซตัดสินใจว่าเครื่องบินที่ใช้เครื่องยนต์ขนาดใหญ่จะเสียเปรียบในการส่งออกเนื่องจากปัญหาด้านราคาจึงเริ่มวิจัยพัฒนาเครื่องบินรบขนาดเล็กสำหรับการส่งออกที่สามารถบินได้ด้วยความเร็ว2 มัคและตั้งชื่อต้นแบบว่ามิลาด F1ในขณะนั้นกองทัพอากาศฝรั่งเศสต้องการพัฒนาเครื่องบินรบที่สามารถแก้ไขจุดอ่อนของมิลาด 3 โดยต้องการให้มีระยะการวิ่งขึ้นและลงที่สั้นลงและสามารถลงจอดที่ความเร็วต่ำกว่า 220 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเมื่อกองทัพอากาศฝรั่งเศสมอบหมายให้บริษัทดาโซพัฒนาเครื่องบินรบรุ่นใหม่ความต้องการของกองทัพอากาศฝรั่งเศสจึงถูกนำเข้าไปรวมกับการพัฒนาเครื่องบินมิลาด F1 ที่กำลังพัฒนาอยู่จึงเกิดเป็นเครื่องบินมิลาด F1 ขึ้นมามิลาด F1 ใช้เครื่องยนต์เดี่ยวเหมือนมิลาด 3 แต่ใช้ปีกหลักและปีกช่วยแทนปีกสามเหลี่ยมทำให้บรรทุกน้ำหนักได้มากขึ้นและมีความสามารถในการขึ้นและลงในระยะสั้นได้อย่างยอดเยี่ยมมิลาด F1 ซึ่งเริ่มประจำการในกองทัพอากาศฝรั่งเศสตั้งแต่ปี 1973 มีความคล่องตัวที่โดดเด่นและบริษัทดาโซคาดหวังอย่างมากกับการขายในตลาดต่างประเทศแต่น่าเสียดายในเวลาช่วงนั้นเป็นเวลาเดียวกับที่ F16 ก็ปรากฏตัวขึ้นในปี 1975 มีการประมูลที่เรียกว่าดีลอาวุธแห่งศตวรรษโดยประเทศสมาชิกนาโต้ 4 ประเทศได้แก่เบลเยียมเดนมาร์กเนเธอร์แลนด์และนอร์เวย์จะซื้อเครื่องบินรบรวม 340 ลำซึ่งมิลาด F1 พ่ายแพ้การประมูลให้กับ F16 ด้วยความรู้สึกถึงวิกฤตบริษัทดาโซจึงเริ่มพัฒนาเครื่องบินรบรุ่นใหม่เพื่อแข่งขันกับ F16 และในเดือนธันวาคมปี 1975 การพัฒนาเครื่องบินมิลาด 2,000 ซึ่งเป็นรุ่นใหม่ที่ถูกออกแบบมาเพื่อแทนที่มิลาด 3 และมิลาด F1 ของกองทัพอากาศฝรั่งเศสก็ได้เริ่มต้นขึ้นกองทัพอากาศฝรั่งเศสทำสัญญาสั่งซื้อเครื่องบินต้นแบบ 3 ลำโดยกำหนดภารกิจหลักคือการป้องกันทางอากาศและการครองความเป็นเจ้าทางอากาศโดยเฉพาะการสกัดกั้นเครื่องบินมิก 25 ของโซเวียตและภารกิจรองคือการโจมตีภาคพื้นดินบริษัทดาโซตัดสินใจกลับมาใช้ปีกสามเหลี่ยมอีกครั้งซึ่งเป็นหัวใจสำคัญในการพัฒนาเครื่องบินรบรุ่นใหม่เพื่อตอบโต้ F16 และตอบสนองความต้องการของกองทัพอากาศฝรั่งเศสปีกสามเหลี่ยมมีประสิทธิภาพการบินที่ยอดเยี่ยมในการบินด้วยความเร็วเหนือเสียงแต่มีข้อเสียคือประสิทธิภาพในการบินต่ำและการขึ้นลงระยะสั้นต่ำรวมถึงเสถียรภาพที่ความเร็วต่ำและเมื่อมีการบินวนแรงต้านทานของลำตัวจะเพิ่มขึ้นทำให้ความเร็วและการคล่องตัวลดลงดังนั้นบริษัทดาโซจึงตัดสินใจนำระบบควบคุมการบินแบบ Fly-by-wire ที่ใช้ใน F16 มาใช้ในมิลาด 2,000 เพื่อแก้ไขข้อเสียของปีกสามเหลี่ยมระบบควบคุมแบบอิเล็กทรอนิกส์นี้ใช้คอมพิวเตอร์ช่วยในการควบคุมทำให้สามารถรักษาเสถียรภาพการบินในการบินต่ำและการขึ้นลงพร้อมทั้งยังเพิ่มความคล่องตัวของเครื่องบินได้อย่างมาก
บริษัทดาโซพัฒนามิลาด 2000 เสร็จสิ้นภายในเวลาเพียง 20 เดือนหลังจากการเริ่มพัฒนาโดยทำการบินครั้งแรกสำเร็จในวันที่ 10 มีนาคม 1978 และเริ่มประจำการในกองทัพอากาศฝรั่งเศสในเดือนตุลาคม 1982 มาในส่วนของข้อมูลจำเพาะกันบ้างค่ะมิลาดมีความยาว 15.3 เมตร สูง 5.2 เมตร กว้าง 9.1 เมตร สามารถบินด้วยความเร็วสูงสุด 2.2 มัคและมีพิสัยการบิน 2,073 กิโลเมตรมิลาด 2000 กลายเป็นหัวใจหลักของกองทัพอากาศฝรั่งเศสจนถึงกลางทศวรรษ 2000 และได้ปฏิบัติการในสมรภูมิต่างๆ เช่น สงครามอ่าว สงครามยูโกสลาเวีย สงครามอัฟกานิสถาน และสงครามลิเบียนอกจากนี้ยังมีการพัฒนามิลาด 2000N ซึ่งออกแบบมาเพื่อปฏิบัติภารกิจการโจมตีด้วยอาวุธนิวเคลียร์เชิงยุทธวิธีโดยมีความสามารถในการบินต่ำเพื่อแทรกซึมเข้าในพื้นที่ของศัตรูและมีอุปกรณ์ช่วยเหลือของการอยู่รอดเพื่อรับมือกับขีปนาวุธพื้นสู่อากาศของศัตรูและมิลาด 2000D ซึ่งเป็นเครื่องบินทิ้งระเบิดแบบธรรมดาสำหรับภารกิจทิ้งระเบิดทั่วไปมิลาด 2000 ใช้ปีกแบบ Low Wing Delta เพื่อเพิ่มเสถียรภาพในการบินและติดตั้งเครื่องยนต์ Turbofan Snecma M53 ที่มีชื่อเสียงในด้านความน่าเชื่อถือซึ่งให้แรงขับดัน 15,000 ปอนด์และเพิ่มขึ้นเป็น 21,000 ปอนด์เมื่อใช้ระบบ Afterburner หากเข้าไปดูในเว็บไซต์ของดาโซผู้ผลิตมิลาด 2000 จะพบข้อมูลที่ระบุว่าเมื่อบินด้วยความเร็วคงที่ที่ 0.8 มัคเครื่องบินสามารถอยู่ในอากาศได้นานสูงสุดถึง 2 ชั่วโมง 40 นาทีสิ่งที่ทำให้มิลาด 2000 แตกต่างจากรุ่นก่อนๆอย่างชัดเจนคือระบบอิเล็กทรอนิกส์การบินโดยติดตั้งเรดาร์ RDY ซึ่งเป็นเรดาร์เครื่องบินรบฝรั่งเศสรุ่นแรกที่สามารถโจมตีเป้าหมายหลายเป้าหมายพร้อมกันได้ทั้งในโหมดอากาศสู่อากาศอากาศสู่พื้นอากาศสู่เรือสำหรับรุ่นอัปเกรดมิลาด 2000 รุ่น 5 ติดตั้งเรดาร์ Doppler อเนกประสงค์ RDY จากบริษัท Thales ซึ่งมีโหมด Look Down Shoot Down เพื่อเพิ่มความสามารถในการตรวจจับและทำลายเป้าหมายที่เคลื่อนที่ที่ระดับต่ำเรดาร์ RDY สามารถตรวจจับเครื่องบินรบได้ในระยะ 70-85 กิโลเมตรและเป้าหมายขนาดใหญ่ได้ไกลถึง 140 กิโลเมตรสามารถติดตามเป้าหมายได้พร้อมกัน 24 เป้าหมายและเลือกโจมตีได้ถึง 8 เป้าหมายตามลำดับความสำคัญของภัยคุกคามนอกจากนี้มิลาด 2000 ยังติดตั้งระบบนำทางและนำวิถีอาวุธแบบดิจิทัลซึ่งเพิ่มประสิทธิภาพและความแม่นยำในการโจมตีและมีการติดตั้งพอร์ตเลเซอร์กำหนดเป้าหมายแบบบูรณาการทำให้สามารถใช้อาวุธนำวิถีด้วยเลเซอร์ได้ทั้งกลางวันและกลางคืนมีจุดติดตั้งอาวุธ 9 จุดโดยอยู่ที่ใต้ลำตัว 5 จุดและใต้ปีกข้างละ 2 จุดสำหรับรุ่นที่นั่งเดี่ยวจะติดตั้งปืนกลอัตโนมัติแบบ Revolver ขนาด 30 มม. ของบริษัท GIAT เป็นอาวุธพื้นฐานอาวุธหลักประกอบด้วยขีปนาวุธนำวิถีต่อสู้อากาศยานไมกาจากบริษัท MBDA จำนวน 4 ลูกซึ่งมีพิสัยการยิงสูงสุด 60 กิโลเมตรขีปนาวุธเมจิก 2 จำนวน 2 ลูกและถังน้ำมันภายนอก 3 ถังสำหรับรุ่นปรับปรุงมิลาด 2000 รุ่น 5 สามารถใช้ขีปนาวุธอากาศสู่อากาศ Super 530D ของ MBDA หรือ Skyflash แทนไมกาได้และในด้านอาวุธโจมตีภาคพื้นดินเครื่องบินสามารถใช้งานระเบิดนำวิถีด้วยเลเซอร์ BGL-100 ของ MBDA ระเบิด AS-30 ขีปนาวุธต่อต้านเรดาร์ AMET ขีปนาวุธต่อต้านเรือรบ Associate AM-39 และขีปนาวุธ Apache Standoff Missile ซึ่งทำให้ตั้งแต่มิลาด 2000 รุ่น 5 เป็นต้นมาเครื่องบินรบรุ่นนี้ได้พัฒนาเป็นเครื่องบินขับไล่อเนกประสงค์ที่สามารถรบแบบ BVR และโจมตีภาคพื้นดินได้สำหรับมิลาด 2000N ซึ่งเป็นรุ่นที่ออกแบบมาสำหรับการโจมตีโดยปล่อยอาวุธนิวเคลียร์ติดตั้งเรดาร์แอนติลูป 5 โดยภารกิจของนักบินคือการบินไปยังเป้าหมายตามข้อมูลภูมิประเทศที่เรดาร์รวบรวมได้และโจมตีเป้าหมายด้วยขีปนาวุธ ASMP ที่ฝรั่งเศสพัฒนาขึ้น ASMP ถูกพัฒนาขึ้นโดยบริษัท Aerospatiale ของฝรั่งเศสซึ่งล้มละลายในปี 2000 และบางส่วนของบริษัทถูกควบรวมกิจการโดย MBDA และถูกนำมาใช้งานจริงตั้งแต่ปี 1986 ASMP ถูกออกแบบมาเพื่อใช้เป็นคำเตือนครั้งสุดท้ายก่อนที่จะเกิดสงครามนิวเคลียร์เต็มรูปแบบและก่อนที่จะมีการใช้อาวุธนิวเคลียร์เชิงยุทธศาสตร์มันจะมีความเร็วสูงถึง 3 มัคและมีระยะยิงไกลถึง 300 กิโลเมตรปัจจุบันฝรั่งเศสมีขีปนาวุธนี้ประมาณ 84 ลูกโดยติดตั้งบนเครื่องบินประจำเรือบรรทุกเครื่องบินได้แก่มิลาด 2000N ลาฟาและซูเปอร์แอดเดนดา
มิลา 2000 เป็นเครื่องบินรบที่พัฒนาขึ้นเพื่อการครองความเป็นเจ้าทางอากาศมีชื่อเสียงด้านอัตราส่วนแรงขับต่อน้ำหนักสูงทำให้มีความคล่องตัวและอัตราการไต่ระดับที่ยอดเยี่ยมเป็นที่น่าสนใจว่าในการฝึกการรบทางอากาศของกองทัพอากาศไต้หวันเมื่อเดือนตุลาคม 2023 มีรายงานว่ามิลา 2000 รุ่น 5 ของไต้หวันเอาชนะ F-16V รุ่นใหม่ล่าสุดในการรบแบบจำลอง 4-4 ด้วยอัตราส่วน 4-1 มิลาดมียอดส่งออกมากกว่า 270 ลำและได้เข้าสู่การรบจริงครั้งแรกในสงครามอ่าวในปี 1991 โดยทำภารกิจคุมกันเครื่องบิน U-2 Dragon Lady ของกองทัพอากาศสหรัฐที่บินในระดับเพดานบินสูงนอกจากนี้ยังได้เข้าร่วมในสงครามบอสเนียในปี 1992 และ 1995 สงครามโคโซโวในปี 1998 และความขัดแย้งในอิรัก อัฟกานิสถานและลิเบียอย่างไรก็ตามในสงครามบอสเนียปี 1995 มิลา 2000 ดีของกองทัพอากาศฝรั่งเศส1 ลำถูกยิงตกโดยขีปนาวุธต่อต้านอากาศยานแบบอินฟราเรด 9K38 ของกองกำลังบอสเนียเซอร์เบียบันทึกการรบที่น่าประทับใจของมิลา 2000 เกิดขึ้นในสงครามอินเดียปากีสถานในสงครามคาร์โกวอร์ระหว่างอินเดียกับปากีสถานในปี 1999 เครื่องบินมิลา 2000H ของกองทัพอากาศอินเดียได้ทำการรบรวม 514 เที่ยวในช่วงเดือนมิถุนายนถึงกรกฎาคมโดยฝูงบินที่ 7 ได้ทำภารกิจทิ้งระเบิด 240 ครั้งทิ้งระเบิดน้ำหนักรวม 55,000 กิโลกรัมซึ่งได้รับการประเมินผลที่ดีจากกองทัพอากาศอินเดียกองทัพอากาศอินเดียได้เสริมความแข็งแกร่งให้กับโครงสร้างลำตัวของเครื่องบินรบมิลา 2000H ในปี 2010 และอัปเกรดระบบให้เป็นรุ่นสุดท้ายคือมิลา 2000 NK2 ซึ่งถูกนำเข้าประจำการในชื่อมิลา 2000I และตามแผนที่วางไว้คาดว่าจะใช้งานไปจนถึงปี 2035 ยกเว้นสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ที่อัปเกรดเช่นเดียวกับอินเดียกองทัพอากาศกรีซที่รับเครื่องบินลำล่าสุดในปี 2007 และไต้หวันที่กำลังอัปเกรดเครื่องบินบางส่วนคาดว่าเครื่องบินมิลา 2000 ส่วนใหญ่จะใช้งานไปจนถึงต้นทศวรรษ 2030 เท่านั้นคลิปนี้เราได้รู้จักมิลา 2000 ซึ่งเป็นหนึ่งในเครื่องบินรบที่ดีที่สุดในทศวรรษ 1990 รวมกับ F-16 ของสหรัฐและมิก 29 ของรัสเซียกันแล้วแล้วท่านผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรเขียนคอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะและอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เขียนคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะคะพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ